ครับสวัสดีจ้ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนบอยทุกคอืนนี่คือการมทำรีแคป Enemy with Benefits นะครับรันไม่ชอบวายใน EP ที่8จ้าอืมกันแล้วโอ้ยอืมขอตังค์ซื้อชาไข่มุกหน่อยไม่ระกินค่ะวังนะคะ เดี๋ยวท้องเสียค่ะ ซื้อเปลี่ยนเป็นโยเองอ่ะเกิร์ตค่ะซื้อเองไม่ค่ะโยเกิร์ตก็ได้ค่ะอ๋ออ่าเราสต้องกินเตอริไลกับชาเอมน์เรียบร้อยเอออะไรเอวะอมันแอบมีแบบอืมมันจะดีคือมันขัดใจจะดีจะอ่ะมันจะดีมันขัดใจอยู่แล้คือวว่าด้วยความเป็นวายอ่ะอืมคือถ้าดูที่เรารีแอคชั่นเนี่ยจะเห็นแบบโอ้ยเดาถูกซะเยอะเลยแต่แบบเราไม่ได้ดีใจเลยนะเราไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นเนี่ยพอแบบเหมือนเขียนบทเพราะเหมือนมาเองอ่ะมันมันเหมือนมันเขาเรียกว่าอะไรอะบทมันมีความซ้ำๆไหม กับเรื่องที่เคยดูมาอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยพอเดาทางได้ว่าเอ้ยอย่างนี้แน่เลยอย่างนั้นแน่เลยแล้วมันก็จะมีประเด็นแบบนี้อะไรอย่างนี้ไงมันก็คือจังหวะของมันจังหวะของซีรีส์มันก็จะเออประมาณนี้แหละเออ มันก็เลยเซ็งอ่ะก็เลยไม่ได้เซ็งว่าแบบมันซ้ำนะมันเซ็งตรงที่เนี่ยรู้ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ไงเอออือืมมบางทีก็แอบขัดใจไงก็รู้ทั้งรู้นะอยากได้มิติใหม่อย่างเช่นว่าตอนที่เข้ามาฮาราสขนาดนี้ตบด้วยแทกระถางกเลต้นไม้ไปยแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้านั้นมาก็ไปซัดเอากันที่กล้องวงจรปิดเลยอย่างเงี้ยแตกเป็นแตคือตัวกอย่างแก้เงี้ยคือกล้องวงจรปิดอืมเพราะว่ามันถูกชี้มาหลายเรื่องแล้วหลายอันแล้วอย่างตอนเมื่อกี้ฉากสุดท้ายอะที่มาขู่อะเอารูปกล้องวงจรปิดมาสอืมมมุติถ้าวายตัดสินใจมันแน่วแน่แล้วนะ คือตอนแรกวายก็บอกอยู่แล้วว่าอ๋อถ้าต้องออกก็ก็ออกเออก็ได้ก็ฉันก็เลยงงเพราะฉะนั้นขู่มาทำแล้วไงได้ฉันออกเออฉันมันก็เลยงงเหมือนคนละไทว่าวายม์ลอเหมือนคนละไทม์ไลมันถึน์อ่ะงขัดใจลุงไงลุงถึงบอกถามเอว่ามันอได้อะไรเหรอถึงมาบอกปฏิเสธอีกคนนึงเพราะโดนอือืคำขู่เรื่มองนี้อะนึกออกไหมก็เลยต้องรักษาพยายามคิดรักษาตำแหน่งหน้าที่การงานอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะก็ไม่ก็ตัดสินใจมาแล้วว่าออกก็เออได้ไงเราก็ออกไงแต่ว่าเราตัดสินใจอ่าออกไปหางานใหม่พออย่างที่ลุงบอกปุ๊บเราก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะหรือมันมีความเกี่ยวโยงกับเรื่องผลประโยชน์อันนั้นไหมนะแบบมาขู่นี้เพื่อที่จะให้รันเนี่ยไม่ต้องเอาหลักฐานไปบอกพี่แหม่มนะอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่ก็มันไม่เกี่ยวอ่ะคือพออย่างมันเงี้ยถ้าเรามาดูอ่ะมันไปคนละเรื่องแล้วเพราะว่าในมุถูกมที่ใช่ดูเนี่ยอีนี่ก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าฝ่ายขายจะเอาไปรายงานพี่แหม่มคือถ้าเกิถูกดว่ามันเอามาขู่หลังจากที่มันโดนรายงานโดนอะไรอย่างเงี้ยลุงเข้าใจได้จะเป็นเหตุเอผลเพราะอแต่อีเนี่ยคือมันตั้งอืแต่เดย์วัมนที่มันเข้ามาเจอว่าวายมาทำงานอยู่ที่บริษัทนี้มันก็เริ่มแล้วไง อืมใช่อืมใช่คือคือถ้าเกิเมื่อกี้ดว่าเฮ้ยถ้าสุดมันดูแล้วท้ายอ่ะเหมือนว่าเฮ้ยมันไม่กล้าเข้ามันไม่เข้ามาทำอะไรวายเลยตั้งแต่เข้ามาตั้งแต่แรกเงี้ยแล้วอยู่ๆมันโผล่มาแล้วรูปมาขู่เงี้ยเอออ่ะเข้าใจได้เนี่ยเมื่อกี้ถ้าสุดท้ายหลังจากที่เอารูปมาขู่แล้วอ่ะมีฉากหนึ่งที่เดินเข้ามาคุยกับรันอีกทีอะไรเงี้ยอ่ะน่าจะเป็นแบบนั้นแต่นี้ไม่มีอะไรก็เลยแบบก็เลยคิดก็ว่ามันไม่ใช่ไม่น่าใช่ไงคือมันเรื่องนั้นมุ่งอ่ะอีเนี่ยมันมุ่งที่จะเอาวายอ่ะบ้าหรือเปล่าคือเหมือนประมาณว่ายังไงก็ได้ยอมให้วายไปนอนกับมันเพื่อแลกกับอีกทั้งหลายแหล่ที่มันเอามาขู่เนี่ยแล้วคิดว่าหรอจะยอมไปเพื่อที่ฉันจะปิดบังว่าฉันเป็นแฟนคนนี้รู้จักไหมคะว่าโคตรจะละครเลยอะไรแบบซีเนี้ยตั้งแต่ซีนที่มันไปเจอก็เลยแบบขนมปังแล้วเห็นป้าที่มันโอบเอเอวแล้วมันบอกอว่าแต่พี่มีวิธีอะไรนะแต่พี่เออสามารถที่จะพี่มีทะปิดมิดวายได้นะเบอร์กินได้แล้วก็เออล้างตัวเข้ามามันคือมันแสดงให้เห็นชัดแล้วว่ามันต้องการอะไรเอคือมันอต้องการตัววายแต่สิ่งที่เปรตมากคือคุณมีสิทธิ์อะไรมาหยิบของบนโต๊ะเขาวะถูกอันนั้นคือเป็นมึงเป็น GM นะแต่มึงไม่มีมารยาทเลยอ่ะเอตั้งแต่เดินอเข้ามาในห้องแล้วล่ะ เออมันไม่ควรเอเดินเข้ามาในอห้องโดยที่ไม่บอกเขา มารยาทไม่มีมากเลยอ่ะแล้วคือมันคือห้เขาองก็ไม่เป็นผู้บริใช่แบบส่วนตัวหารนะอืมแต่เขาก็ทีมลีดนะอืเมต้องออให้เกียรติกันนะหงุดหงิดอ่ะเป็นอีพีที่หงุดหงิดหลังจากเอาที่เราเอาจคุยริงๆคือมีแต่จะด่านะไม่มีจะเรื่องชมเลยนะโน้นมีแต่จะด่าไม่มันขัดใจอ่ะมันขัดใจเอกับอ
ขับบริบทด้วยอ่ะเอาจริงๆ EP เนี้ยนะอย่างที่บอกเลยมันขัดใจอ่ะ คือแต่ก็อ่ะพอเรามองมาย้อนตัวเราเองอะไรเงี้ยเวลาทำงานเนาะมันก็จะมีบางจังหวะที่แบบจะลุกขึ้นสู้กับระบบจะลุกขึ้นสู้กับอะไรบางอย่างแต่มันก็ต้องมีอะไรมาให้เราชักเข้าชักออกอยู่อย่างเงี้ยมันก็เป็นบ่อยนะกะจะฟาดกะจะทุบแต่ถึงเวลาอ่ะคนนู้นไม่เล่นด้วยคนนี้ถอนตัวคนนี้แบบเดี๋ยวก่อนคนนี้ดึงไว้อะไรเงี้ยอืมันก็ธรรมดาฟีลนี้นะมันเป็นจังหวะและไทมิ่งไงถึงเวลาจะพร้อมก็พร้อมกันอยู่ดีโดยไม่ได้นัดหมายไงไอ้ส่วนที่เตรียมกันมาอย่างดีสุดท้ายมาแป้วอืเนี่ยเราธรรมดาก็แอบคิดไปเหมือนกันว่าเมียมันที่มันไปแต่งงานด้วยอ่ะก็คือพี่แหม่มหรือเปล่าก่อนอ๋อเพราะเห็นสนับสนุนกันจัก็คืองเลยเป็นคนมาด้วยกัพาเขามานทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็คือหัวกันหมดอืมก็อย่างที่บอ conflict ก of ถ้ามึงจะหัว interest กันขนาดนี้กูออกเลยค่ะกูออกจริง กูไม่อยู่คืออยู่ทำไมถ้าบริษัทมันจะล่ะเฟะขนาดเนี้ยอย่าอยู่เลยถ้าสมมติเป็นอย่างนั้นจริงๆนะอ่ะแล้วคือเขาถ้าสมมติเป็นอย่างนี้จริงๆนะแสดงว่าอีพี่แหม่มก็ต้องรู้ว่าสองคนเนี้ยคบกันแล้วอืมเนอะป่ะต้องรู้แล้วว่าไอ้สองคนเนี้ยคบกันเพราะว่าอานางก็ต้องจจะไม่รู้คุยกันนะก็ได้ไงจุกมันอาจจะไม่รู้ก็ได้เพราะอีนี่มันหวังที่จะเคลมไว้เออไงถ้าหวังเคลมไปบอกเมีไว้ยมันจะเคลมได้ยังไงคือถ้ามันเคลมเสร็จแล้วอ่ะไม่แน่อาจจะรู้แต่เนี้ยมันยังไม่ได้เคลมคือถ้าคนประเภทเนี้ยมันถ้าสมมุติว่ามันเป็นเมียมันจริงๆนะมันไม่มีทางให้เมียรู้เพราะว่ามันต้องการเคลมก่อน ถ้ากูยังไม่สมหวังอ่ะกูยังไม่ไม่บอกเมียกูแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอืมเพราะถ้าเมียรู้ปุ๊บหมดหวังเลยนะเราหมดหรือหวังเลยนะไม่ก็เป็นทางโน้นที่พะงาบอยู่หมายถึงอาจจะแบบไปกับผู้หญิงที่อยู่กับชื่ออะไรนะหมายถึงยรัสมันเมียนาศมันงอะเหรออ๋อเลขาเอเหรอออ๋อเออก็ไม่รู้ไงอันนี้คือจากการคาดเดาถ้าสมมุติว่าคาดเดาว่าพี่แหม่มคือเมียนางอ่ะนางไม่มีทางรายงานเรื่องนี้อืแล้วอีกอย่างหนึ่มงคือลุงว่าต่อให้ไม่ใช่เมียนางก็ยังไม่รายงานเพราะนางยังไม่ได้เคลม นางต้องเก็บเรื่องนี้ไว้ก่อนอืมนางเอาเรื่องนี้มาขู่ไม่งั้นนางเอาเรื่องนี้มาขู่ไม่ได้ไงเพราะว่าถ้าผู้บริหารรู้ปุ๊บผู้บริหารต้องฟันดาบมันอยู่แล้วอืมอืมก็ล่ะเออแล้วการที่บอกว่าหนูมีเรื่องจะรายงานแล้วเขาดูแบบไม่ได้เดือดไม่ได้เอร้อนอคือดูไม่ได้เดือดได้ร้อนอ่ะเนี่ยมันก็เลยยิ่งทำให้สงสัยว่าคำถามอีมันจะไปตกนั่นน่ะมารายอยู่ที่ว่างานเรื่องเวนเดอร์แล้วเรื่องที่เดินคุณรันไปสืเดินไปบเรื่องเวนเดอร์หาอยู่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย กี่โมง ไม่นะคือส่วนตัวถ้าแบบมีคนเนี่ยบอกว่ามีเรื่องจะรายงานน่ะเราจะมันจะถแล้วอยกลับเข้าอถ้ามันอฟฟิศทันทีเออถ้ามันไม่ใช่แล้วก็ธุระยด่วนดิฉันก็กเว้นว่าต้องแบบกรณีที่จะไปประชุมที่ขอไปประชุมประชุแล้วเดี๋ยวมาคุยมกับลูกค้ากันหรือสำคัญอะไรอย่างเดี๋ยวเงี้ยอะไรมาคุยอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันจะมันไม่รอเหมือนกับถึงพรุ่งว่าก็เลยนี้อ่ะก็เลยต้องย้อนกลับไปดูว่าแล้วรันอ่ะมาตอนกี่โมงห้าอ่า โมงครึ่งอันนั้นเรายังพอคิดไปได้ว่าเขาอาจจะออกไปหาลูกค้าสำคัญก็ได้หรืออันเนี้ยมันยังพอคิดได้ไงว่าเอ้ยพรุ่งนี้พี่เข้าออฟฟิศแต่เช้ามาหาพี่ได้แต่เช้าเลยอะไรเงี้ยยังเข้าใจได้อ่าอันเนี้ยมันยังพอคิดไปในเวนั้นได้ไงไม่แต่แต่พอจังคือหวะการยิ้มอย่างที่ทุกคนบอกกันแหละดูแล้วพอมีเรื่องรายงานแสดงว่ามันต้องไม่ได้เรื่องดีเรื่องอะไรนะขนเอกสารมาขนาดนั้นน่ะถูกแล้วเอกสารมาพร้อมแล้วนึกออกไหมอืมหรือถ้าโอเคด่วนจริงๆอย่างน้อยๆพูดเรื่องไปก่อนรับหรือเรื่องไว้โทรก่อนตามไปว่าเฮ้ยมีเรื่องแบบโกงแบบนี้นะคราวเนี้ยจะรู้แล้วว่าอันเนี้ยมันคริติคอลเนอะอืมมันอาจจะระหว่างทางเดี๋ยวฉันโทรคุยไปก่อนแล้วเดี๋ยวหลักฐานมาดูตอนเช้าหรือยังไงว่าไปอืมก็เลยถึงมันเลยมีเปอร์เซ็นต์ว่านางรู้กันไง ถ้ารู้กันเรื่องที่เนี่ยอันตราเรื่องที่ยละรันไปพูดกับอีพี่กรณ์ตอนก่อนหน้านี้ก็อาจจะรู้แล้วด้วยก็ได้ว่าเนี่ยรันมันกำลังตามเรื่องนี้อยู่นางก็อาจจะมารายงานแล้วก็ได้สมมติถ้านี่หัวด้วยเนี่ยต้องรายงานตรงไปถึง Head Office แล้วนะคือมันไม่มีแล้วนะมันมีก็คือสุดท้ายคือไม่มันมีคนที่ใหญ่กว่าเฮดที่เป็นพี่แหม่มญี่ปุ่นแล้วไงคนหนึ่งใช่ไหมอันนี้มาเป็นใช่มาเป็นรองใช่เพราะว่าผู้อำนวยการใช่ป่ะพี่แหม่มอ่ะคนเนี้ยเฮดที่นู่นเป็นคนส่งมาดูไงมาคุมแทนไงก็ต้องฟ้องไปเฮดญี่ปุ่นแทนไงใช่ก็ต้องฟ้องแบบโดยหมายถึงว่าที่นี่ตรงไปแทนมันไม่มีผู้อำนวยการแล้วใช่ไหมไม่มีแล้วพี่แหม่มคือก็แหม่ใหญ่มมาเป็น สุดละ ใหญ่ GM สุดสูงสุดอ๋อเออนึกว่ามีคนที่สูงกว่าพี่แหม่มอีกทีหนึ่งอีกไม่คนที่อันนั้นสุดมาแนะนำต้องอยู่ พี่แหม่ม Head วันนั้น Office ไม่ได้ละคนที่ใหญ่กว่าเหรอ ไม่พี่ก็คือแหม่มมาเองเลยปะนะมาในรองอ่ะลุงจำได้ว่ามารองผู้อำนวยการหรืออะไรไม่รู้อ่ะไม่แต่ถ้าเลเวลนี้หัวแล้วเป็นชั้นฉันออกแล้วเธอเออถูกจริงไม่คือสู้แล้วคือว่าบเหนื่อยคือริษัทมองว่า
ถ้ามันมาเลเวลเท่านั้นนะก็สุดท้ายก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่ต้องทำอะไรอ่ะจริงจริงแล้วบริษัทมันไม่ใช่ของเราอ่ะถูกอืเอมอแต่ถ้าเออบริษัทจะหละหลวมรั่วได้ขนาดนั้นก็จะดิ้นไม่เพื่อรู้ว่าทำไงละจริงคือคือเราก็เป็นไม่รู้นะตัวเล็กอ่ะเนาะคือเสียงคือเรามันไม่ได้ดังพออ่ะคือเข้าใจนะว่าแบบบางทีคนไฟแรงอะไรเงี้ยก็แบบจะต้องต่อสู้ความยุติธรรมแต่ว่าทำงานมาขนาดเนี้ยพอบางทีแบบถ้ากูต้องไปสู้กับอะไรแบบนี้แล้วถูกภัยเข้าตัวกูแล้วทีเนี้ยไม่สู้อ่ะอืมเชื่อเถอะอีพวกนี้มันเตรียมไว้แล้วว่าแพ้ก็คืออีแก๊งพวกนี้อืแหละมอืมถ้าเกิดอะไรขึ้นมาฉันเก็บของแล้วเธอฉันลดเรซูเม่แล้วเป็นฉันอ่ะถูกเป็นไปได้ว่าลุงเพราะว่าไม่งั้นน่ะยายพี่แหม่มเนี่ยไม่มาแหกรันตั้งแต่แรกหรอกเพราะว่าลูกน้องมีปัญหาอืมแล้วเหมือนมันแล้วทำไมเออเหมือนนางมอบอำนาจอะไรให้อีพี่กรณ์หมดเลยเห็นปะเรื่องหาเวนเดอร์อีพี่กรณ์ต้องเป็นคนหาเอเพื่ออะไรออ่ะในเมื่อบริษัทเขามีเวนเดอร์อยู่แล้วไม่มีการเทียบราคาตั้งแต่ตอนเลือกเวนเดอร์เหรออะไรอย่างอืเงี้ยนึกออกปะ ใช่ governance ไม่มีเลยอย่างเออนี้มันไม่มีอะไรพวกนี้เลย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว อยู่ๆจะเปลี่ยนเวนเดอร์แล้วราคาสูงกว่าสองราคาสูงเท่าอย่างเงี้ยขึ้นแล้วแล้ว เงินจะปั๊บเข้ามาอย่างเงี้ยระบบออนึกออกปะดิตไม่มีเอาเข้ามาเออคือแล้วเออ บอกว่าวิชั่นเขาดีไงเดี๋ยวอนาคตเผื่อเขาลดราคาให้หนูอนาคตอีกกี่ปีลูกตอไม่นนี้คือเอาให้ใช่รอดแล้วดีกว่าวิชั่นบริษัทเขาเกี่ยวอะไรกับบริษัทมึงต้องเอาทำอย่างเอานี้คำพูดนี้ไปใช้กับจัดซื้อไม่ได้ จริงจริงจะซื้อถึงบอกว่าคือเทียบแล้วถูกกว่าซื้อถ้าแพจริงงกว่ามีเหตุผลซื้อถ้าถูไม่มีกเหตุผลไม่ซื้อถูแพงกกว่า2 เท่าตัดทิ้งถูเดี๋ยวนะกจัดซื้อคือเมสไซน์ป่ะไม่รู้อ่ะใช่ปะคน ฝ่ายจัดขับใครขับซื้อคือมิ ค่านะโคกันอีกปะวะ จะให้ลูกสาวเป็นคนดีสักเรื่องไม่ได้เหรอ พอเมสไซน์ตอนงานเลี้ยงก็สุดท้ายเห็นปะสุดท้ายแล้วฉากสุดท้ายก็เหมือนแบบอย่างเงี้ยเหรอ เออ ไม่ใช่ผัวนางนะเราโดนสงสัยไปหมดแล้วใครเป็นเมียพี่ก่อนตอนนี้คือส่งเป็นผู้ต้องสงสัยกันหมดให้กินช็อกโกจุ๊บส่งกันเป็น ไปต่อไป snap จอย่างเงี้ยเหรอริงเออๆส่งกันเป็น snap จริงๆคือตัวร้ายสุดพอนี่คือ เด็กพูดถึงเรื่องจัดซื้อมาแล้วไม่ทราบจัดซื้ออ้าวนี่ไงก็ผู้ต้องสงสัยคือเพิ่มอีกแล้วจริงไม่ใช่หรอกเอาเราตามเอาโลจิกของการคิดบริษัทตามปเออกติจัดถูซื้อกถ้ามึงต่อให้นายสั่งแต่คอมแพร์มาเสร็จแล้วราคา2 เท่ามึงจะซื้อทำแปะมึงเหรอ จริงจริง KPI มึงตับมันต่ำตื้อติดต้องตัดทิ้งดินเลยนะเจ้าแรกเลยถูกไหมล่ะนะอีตัวแพแล้วงกว่าสองเสร็จแล้วเท่าน่ะทีมเสร็จแล้วบริษัทพวกนี้ที่มีสาขาต้องมีทีมออดิตคอยออดิตอยู่แล้วปะถูแล้วมึกงอเอออดิตเทียบมีราคาสอบราคาอย่างน้อย3 ถึง 5 เจ้าเป็นเรื่องปถูกติกมึงสอบมาเสร็จแล้วถูกมึงเอาทิ้งอันถูกเอาขายอันที่แพเสื้อแพงงสุดอย่างเงี้ย อันเลิศ เลือกอันที่แพงสุดอันเลิเลิศอ่ะ ศนะ นางเพิ่งมาไงออดิตยังไม่เข้าออดิตน่าจะมาประมาณ2-3 ปีสิ้นปีทีหนึ่งอย่างนี้เหรอสิ้นปีถึงจะมาออดิตทีหนึ่ง ปกติไมาเพราะปกติถ้าผลประเมินเป็น satisfy อะไรอย่างเงี้ยประมาณ2 ปีหรือ3 ปีไม่เขาจะมาใหม่สิ่งที่จะต้องตรวจอีกทีคือบริษัทนี้มีระบบไอโซไหมถ้ามีระบบไอโซตรวจทุกพอ3-6 เดือนถ้าไม่มีตรวจมาเสร็จออดิตไม่น่ามีก็เห็นแล้วเสร็จแล้วมีอีนี่ไม่มีปัญหาแน่นอนบริษัทใหญ่ขนาดนี้ไม่มีไอโซได้ไงไม่น่ามีอย่างน้อยๆมันก็ไม่น่าจะผ่านเขาเรียกอะไรนะคณะอ่ะมันไม่น่าจะตัดสินใจคนเดียวนึกออกป่ะในการเปลี่ยนไม่ได้เวนเดอร์อ่ะบริษัทเล็กลุงมาจากงบมันเห็นถูกชาร์จไม่คือได้ค่ะถ้าเป็นบริษัทตั้งใหม่เรายังพอเข้าใจได้เนาะมันอาจจะไม่มีอะไรให้เปรียบเทียบมากอืนักอะไรมเงี้ยแต่นี่คือมันบริษัทมันอยู่มานานแล้วใช้งานเวนเดอร์มากี่ปีแล้วอะไรไม่อย่างเงี้ยเกี่นึกออกป่ะไม่ยวจัดแล้วซื้อเฮี้ยที่เรื่องเนี้ยสุดใน3 โลกอันนี้กล้าพูดเป็นไปไม่ได้ไม่แล้วเรื่องเนี้ยคนแรกที่ต้องสังเกตเห็นละเอียดก็คือวายนะบัญชีเหรอ บัญชีสรุปไว้อีต้องเห็นกคนนึงเหรอแล้วว่าแบบ ไม่หรอก หยุด ไม่หรอกจุกมันยังไม่ไปถึงบัญชีไงเพราะลูกค้ายังไม่ซื้อฟังนะบัญชีไม่มีทางเห็นบัญชีมีหน้าที่แค่ทำจ่ายกับลงบัญชีถูกเนื่องจากการคอมแพร์ทุกอย่างอยู่ที่จัดซื้อทั้งหมดบัญชีจัดซื้อยังไม่เห็นเพราะส่งไปแล้วแปลบัญชีว่าทุกอย่างในยังไม่เห็นนั้นไปแล้วไงเพราะว่ามันยังไม่เกิดการซื้อขายจุกเพราะว่ามันไม่ต่อให้ฝ่ายซื้อขายมันทำราขายบัญชีก็คาไม่ได้ไม่ได้มีบัญชีไม่เห็นการคอมแพร์ราคา ยกเว้นเป็น internal meeting แล้วถึงจะบอกว่าโอเค compare ประมาณนี้หอ๋อรือบัญชีจะหมายถึงอารามขึ้นมาเฉยๆว่าทำไมคอสมันสูงจังเออเออเออทำหมายถึงว่า compare กับเวนเดอร์เจ้าอื่นถูกไหมไม่เห็นบัญชีไม่เห็นนึกออกบัญตอนแรกชีจะเป็นมานั่งคิดว่าคนสุดท้ายเอ๊ะบัญที่เห็นชีอ่ะบัญชีอ่ะจะเห็นคอร์สจะเห็น
จะเห็น profit แล้วว่าจะเห็นเท่าไหร่คอร์สว่าทำไมมันเพิ่มเห็นขึ้นคอร์สทำไมถึก้อนงไม่สุดท้าย อะไรอย่างงี้อืมอืมคอร์สสุดอ่าท้ายอ่าถ้าเกิดบริษัทมันใหญ่มันแค่บางทีมันต้องการเออแข่งเอขันอมีการรายงานมาว่าราคาตอนนี้ต้องลดแหลกแหกกระหน่ำเพราะถ้าไม่งั้นมาคือสู้คู่แข่งไม่ได้โอเคมาจิ้นบาง อืมอืแต่มเราไม่ได้ดูในกรณีว่าคอสเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ แต่คอร์ total สมันอยู่ฝั่งจัดซื้อจริงอืนั่นแหละมอืมอืมอืมแต่ใช่คือใดๆก็คือลูกน้องพี่รันก็เที่ยวทำอะไรก็ไม่รู้วันมันไม่เห็นไปขายของเลยอันนี้ก็ตามจับตามจริงๆแล้วสืบก็ไม่ผิดนะที่เขาด่าว่าเป็นตัวถ่วที่งอ่ะพราวมาที่พราวมาด่าเนาะเออไอ้ที่พราวมาด่าก็ถูก ถูกถูกได้เลยวันนี้บทด่าดี ๆเออเป็นคือเรามองจากคนภายนอกเข้าไปมันทำอะไรกัน บริษัทนี้ไม่น่าอยู่รอดมาถึงทุกวันนี้คือได้อีสิ่งที่อีพี่กรณ์เอามางัดง้างมันก็คือสิ่งที่ถูกด้วยเพราะว่าให้อืไปพิจารณามตัวเองทีปฏิมตัวเองเสธไม่ได้ก่อนอะไรเอออย่างเงี้ยมันคือง้างถึงไงทีเนี้ยคือไม่ได้ว่าทีมตัวเองคือตัวเองมีผลงานอยู่คนเดียวน้องในทีมไม่มีเลยน้องในทีมมันก็ไม่ใช่นุ่มนิ่มปะใส่ยาถ่ายดิ ชานมไข่มุก มัวแต่ตามหาชานมหายไปไหนอยู่ in the weakest link คือนุ่มนิ่มเนี่ยเอาจริงนะประชุมทีเนี่ยมันต้องโดนวันออนวันสักทีแล้วนะฉันรู้สึก ฉันคือฉันอยากรู้มากว่านุ่มนิ่มมันขายงานได้สักงานไหมตั้งแต่มันทำงานมา นางเตรียมเอกเขามีสารอย่าพี่ช่วยงเดียวหิ้วไงอาจจะพี่เป็นเป็นเซลล์โคคนขายนางเตรียมเอกสารนางน่าจะเป็นแบเซลล์โคบว่าเป็นออร์ดิเนเซลล์แอดตมินอะไรอย่างนั้นซึ่งเป็นเซลล์โคเตรียมเหรอ ผิดตลอดด้วย นี่อืแต่ชันเดนดาวมนี่เซลล์โคหรือเซลล์ควายค่ะกูจะถามเลยแล้วเห็นมาทีไรเอกสารผิดตลอดบัญชีตีกลับทุกทีกูงงมากตีผิดที่นุ่มนั่นนิ่มแหละเซลล์โคตลอดอเอยู่อย่างอนั้นเฮ้ยแล้ววันนี้ก็บทของอันนี้ก็ดีนะชอบบทของชีสนะชื่ออืมชีสนะใครเออใครคือชีสชีสน้องมิงไง อ๋ออันนั้นก็บทดีอืมชอบที่ใช้มุกในการแบบเกี่ยวกับเรื่องงานเอามาเล่นอะไรเงี้ยอืมต้องรอให้เขาว่างพีโอก่อนหรือไงถึงจะนี่ตลกถึงจะเออันเนี้ยออะไรอย่างชองี้บมันเข้ากับเรื่องดีมันอะไรอย่างงี้มันดูเป็นมุกออฟฟิศดีเออเอออืมอันทีนี้เนี้ยก็ดีความสัมพันธ์แบบสามชาติเมื่อไหร่มันจะไปถึงคะไปหน้าสามหลังสองอยู่อย่างนั้นนะกูจะเป็นบ้าอยู่แล้วนะ ไม่แล้วก็ไม่ใช่แค่คู่หลักด้วยนะอีคู่รองก็เหมือนเอกันอเห็นไหมล่ะคือเพราะว่าเรารู้ไดอะล็อกทันทีกอดเสร็จปุ๊บหนึ่งสองเข้าปั๊บจึ๊ดเแต่งควาออ มมา เห็นไหมคือคือคือคิดตั้งแต่ตอนที่เห็นว่านั่งคุยกันแล้วว่าไม่ใช่ยายแตงเอกวามาอเห็นฉากรูปหัวนะรูปหัวไม่มามีกอดอ่กูว่าแน่านอนเลย เออเห็นไหมอืมแล้วก็เป็นฉากแล้วก็เป็นบทที่ถามพราวใช่ไหมถามพราวมาประมาณ3 รอบแล้ว อืมอืมเรื่องพี่วายเนี่ยอืมอีกคราวก็ตอบเหมือนเดิมมา3 รอบมาแล้วเอาบอกอืมก็คือคือถามกูรอบที่4กูนั่นแล้วนะคือจริงๆนะวันอีพีนี้เลยนะมีความรู้สึกเหมือนกับเขาเรียกว่าใช้ไทม์โซนอะย้อนเวลาเริ่มนับหนึ่งใหม่เริ่มนับหนึ่งใหม่เริ่มนับหนึ่งใหม่คือเอามันถามจริงนะคือคำถามเดิมเริ่มใหม่หมดอืม แล้วลืมไปที่ถามไปแล้วอะ คือวันเนี้ยความสัมพันธ์ตัวละครเนี่ยอยากเรียกมาคุยพร้อมกันยกเว้นพราว พาวดูมีสติที่สุด เรื่องนี้พราวพิสติสุดอีก3 คนป้าอยากเรียกมานั่งคุยทีละคนไหนยังไงอืซิมอะไรอะไรอีกเป็นไรเอ่ยอ่ะ คือประเด็นตอนแรกเราจะมักจะพูดว่ามันเป็นสิ่งที่ตัวละครไม่ยอมพูดกันเนาะมันเลยเกิดคอนฟ lict เออแต่นี่คือตัวละครพูดชิบหายแล้ว จะพูดเหมือนเดิมอีคู่พราวเนี่ยกูพูดจนไม่รู้จะพูดยังไง เออว่าคือกูไม่ได้คิดอะไรกับพี่วายอะไรอย่างเงี้ยคือพูดมาอย่างที่จุกบอกอะพูดมา3 ครั้งแล้วอืพูดเรื่องมวายอะมา3 ครั้งคือแล้ว เดี๋ยวก่อนนะคือต่อให้ถ้าสมมติยังจีบอยู่ไม่ฟีเจอริงนะ อืมก็พอจะแบบลุ้นเอาแบบว่าอีนี่โกหกหรือเปล่าใเออดเออๆนี่จนฟีดไปถึงไหนๆแล้วยังจะมานั่งคิดอีกอืม เอเหรออส่วนเรื่องส่วนอีคู่หลักเราเนี่ยคือคนที่ไม่ยอมพูดก็คือวายวายวายดันเลือกคนที่จะเก็บไว้ทุกอย่างในเรื่องที่เป็นเรื่องเขาเรียกอะไรนะเป็นเรื่องคอนฟ lict ของตัวเองอ่ะคือเก็บอืมไว้หมดในขณะที่รันก็พูดพูดเอเอออ
ก็พยายามที่จะพูดพยายามที่จะถามด้วยซ้ำนะว่ารันน่ะยอมตั้งแต่ทำอะไรยอมเขาทุกสิ่งก็ทำอะไรหมดแล้แต่วอ่ะวายเขาไม่ยอมพูโอ้ดออกมาวันเนี้ยคือเอาจริงๆนะคือถ้าฉันเป็นรันนะจากใจคนเอาแต่ใจถ้าเป็นรันแล้วแบบเรายอมทิ้งตัวขนาดนี้แล้วเรามาเจอฉากแบบเนี้ยเลิกก็จบนะเลิกวะ เออจบจบก็จบสักทีเหอะอะไรอย่างนี้เนาะคือเหมือนกับแบบมันยอมจนลงไปติดกับพื้นแล้วว่ะแล้วยิ่งการแสดงวันเนี้ยคือยอมจนไม่รู้จะยอมยังไงยอแล้วมยอมจริงๆแหละแต่สุดท้ายฉันมาคือมันก็คือถูกชักเข้าชักออกอยู่อย่างเงี้ยอืมฉัเอนว่ารันอน่ะสัมผัสได้ว่าวายเนี่ยก็รักนางแต่แบบอืมมันมีเรื่องอะไรทำไมไม่พูดออกมาอะไรอย่างเงี้ยพูคือดออกมาสิจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเจ้าตัวเลือกไม่พูดคำถามคือเธอจะไปง้างปากเขาเหรอนั่นนะตั้งแต่รอถูกไหมล่ะบนู้นแล้วไงรอบขนมปังเออก็ไม่พูดเห็นปะล่ะอืมเอออืมคือต่อให้เคลียร์กันได้ตรงนั้นก็เถอะแต่ว่าก็ไม่ยอมพูดคือถ้าฉันก็โดนเป็นขู่มารันนะอะไรอย่างเงี้ย ฉันน่ะเข้าใจเลยว่าไม่พูดใช่ไหมแล้วก็เดาได้ว่าเป็นเรื่องคุณกรณ์เพราะฉะนั้นฉันจะไม่ถามแล้วแล้วไงอ่ะหาทางสืบและจัดการเอง เดี๋ยวไปเสือก็โดนไอ้นี่อีกหรอกโดนว่าอีกหรอกโดนลำเส้นอีกหรอกมันก็โดนว่าอยู่แล้วนึกคือออกไหมคือมันเราในฐานะคนดูอ่ะเราเห็นสองมุมไงแต่ถ้าฐานะในคนอืมที่อยู่ในกระดานเนี่ยทำไม่คือได้แบบนั้นหรอกมุมรันน่ะนึกออกไหมจุกรันมันยอมทุกอย่างอืมอืวายสั่งมให้ทำอะไรรันเออยอมหมดนางไม่มีแล้วนางไม่มีทางที่จะไปทำอีกอืมเออเพราะว่าคือนางกลัวว่าวายมันจะมาจะพูดแบสูบนี้อีญเสียกใส่นางอีกไงแม้ว่าจะรู้ว่าอีคุณกรณ์มาฮาราสนะก็ไงให้ทำอะไรอ่ะฉันว่าลานน่ะรู้นะแต่แค่นางรู้ จะให้วายพูดออกมาจากปากนั้นเนี่ยนางรู้แต่คือหมายถึงลุงหมายถึงว่านางไม่มีทางที่จะไปนั่งสืบเองอ่ะนึกออกไหมเพราะว่านางไปนั่งสืบเองแล้วนางจะโดนอีกไงอืเนี่ยขนาดนางไม่ได้ไปมสืบเองวันนี้ยังโดนบอกว่าปฏิเสธเลยปฏิเสธอืมทันทีคือถ้าวันเนี้ยคือถ้าวายแค่พูดขึ้นมานะว่ามาขอความช่วยเหลือรันแบบถูวายโดนกแบบนี้อ่ะโอ้โหรันเดืเขาอดมาขู่วายเรื่องรับรองบเรื่องเอาริษัทแตผิดกันกก็อืคือจบมจริงหรอไม่รู้อ่ะอาคือแค่จจะเป็นที่คือฉันแล้วมั้งเรื่องทั้งหมสมมติถ้าดฉันฉันน่ะว่ายังคือเจ๊ก่อนนะถ้าฉันเป็นรันน่ะถ้าฉันเป็นรันน่ะถึงแม้ว่าเขาจะไม่บอกแต่ว่าเรื่องเนี้ยที่มันเกิดมันอันตรายต่อวายเว้ยเพราะฉะนั้นฉันจะไม่ปล่อยผ่านถึงแม้ว่าคือจะไม่บอกฉันก็จะไปหาทางจัดการไง คือบางทีมันก็ตอบยากบางทีเรามีลูกน้องเนาะแล้วเราก็เอ๊ะในใจว่ามันมีอะไรแต่ถ้าลูกน้องเราไม่พูดอ่ะเราก็ทำอะไรไม่ได้จะให้เราก็ไม่ทำแล้วเขาก็ไม่ได้ไม่จัดการนะจุกเขาก็พยายามอยู่แต่เขาพยายามอีกทางหนึ่งเห็นปะพยายามถึงเรื่องเกี่ยวกับการหัวเวนเดอร์การนู่นนอมินีนู่นนั่นนี่งั้นไงอืเขาก็มพยายามอืทำอยู่เรื่องมนั้นไง คือจริงๆอ่ะถ้าเราดูปัญหามันก็อยู่ที่เจ้าตัวนั่นแหละถ้าอืเจ้าตัวเลือกแบบมนี้ผลลัพธ์มันคือเอาคำแบบนี้อือืมมคือแล้วเจ้าตัวไม่ได้สู้เหมือนรันไงไม่แล้วตาต่อตาวายอาจจะถูกฟันต่อฟัน อาจจะถูกสอนมาจากแม่ด้วยหรือเปล่าแล้ววันนี้เห็นปะล่ะว่ารีพีอืทซ้มำสองครั้งเลยนะพยายามชี้เห็นว่าโลจิกของการทำแบบนี้มาจากอะไรคือวายถูกแล้วมันอบรมชัดมากมาแบบนี้เออเออเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีทางออกมาบอกว่าถึงเวลาเรามาเท้าซะเอลมึงทำกูเหรออย่างเงี้ยไม่มีทางอืใช่มเออแต่มันจะถูกเก็บไว้เองว่าโอเคฉันคือถ้าอย่างนั้นมานางไม่ได้เป็นคนฉันทำตัวสู้คนไม่ดีหรือเปล่าด้วยไงนางเออไม่ได้เป็นคนสู้คนน่ะมันอืมมันไม่เหมือนพราวที่พราวบอกอืมไม่บอกพราวยังมีวิธีจัดการอันนั้นนักสู้เกินนักรบมีด้านนามเธอเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นคือในแล้วในบริษัทคนสู้มีอยู่แค่สองที่เหลือคืออาการเดียวกับวายเดียวกับวายหมดอืมแต่ไม่ค่ะชอบรัที่นตรงที่เหลือนี่ชอบรัอยู่ค่ะนตรงที่ไปคุยกับอีพี่กรณ์นะตอนแรกอะลุงนึกว่ามันจะไปนางจะไปเปิดหน้าคุยเรื่องแบบนอมิเอนีเรื่องอ ตัวเลยแต่เนี่ยเอ้ยโอเคนะนางเอาหลักฐานเรื่องราคาเอาแฟกไปต์เอาเอาแฟกต์อะไรต่ออะไรไปชนไปชนไปคุยอะไรอย่างเงี้ยถือว่ามันก็ นางเอมีเชิองนะคือเหมือนปเอ้ยระมาณว่าทำตามชั่วโมงบินสูงสเต็ปหนึ่งก่อนเออรายงานเรามีหน้าที่รายงานเราก็ไปรายงานฉันว่ารันแต่ทำถูกนะว่าเขาไปไม่เชื่อรายงานจับเจ้าตัวที่ทำผิดได้เหรอโปรฉันเซสชอบนะก็มันคือโนเป็นหัวหน้าติสนะไงคุณนางคือหัวหน้าถูกจุกคือคือถ้าไปรายงานอย่างเงี้ย
เราไม่ได้หมายความว่าเราสงสัยเขานึกออกเรายังปะไม่วอเออเออเราเห็นเราราว่ายงานให้เขาเห็นเราว่าเอ้เจอประยพี่เด็นอันนี้เจอประเด็นว่าอีเจ้าเนี้ยมันสูงกว่าอีเจ้าที่เราเคยใช้มาสองสองเท่าเท่าเลยนะ3 เท่าเราขอดูเปลี่ยนสิได้ไหมเพื่อเขาผลประโยชจะว่าไงน์ของบริษัทอะไรอเอย่างเงี้ยอไปดูพฤติกรรมก่อนว่าอันนี้เชิงเขาดีอันนี้จะว่ายังไงเชิงดีต้องยอมนะอืมฉันนะกลัวว่าจะแหวกย้ายงูตื่นไงมันคือแหวกแหละเจ๊มันแหวคือแหวกกแล้วแต่ว่าดูซิว่ามึงจะยังคงมันจะมาแนไม้ไหนแต่สุดท้ายมาเห็นปะเราว่าพอหลังจากที่เห็นปุ๊บว่าตาลุกโพงอันนั้นก็คือคำตอบเราก็รู้แล้วว่าหนึ่งคือมึงหัวใช่แล้วมึอันนั้นงไม่ยอมค่อนข้างอ่อนเลชัดนางไม่ยยอมไงแล้นางไม่วมึงก็ปล่อยไงจะบอกก็ทำไปก่อนซึ่งประโยคมันก็จะโยงกลับเข้าไปที่เราคุยกันเรื่องจัดซื้อบอกเป็นไม่ได้เลยถ้ากูเป็นจัดซื้อมึงเด้งต่อให้อืนั่นมามก็งัดกันเถอะเพราะถามว่าสุดท้ายมาการหน้าตรงนั้นมาเท่ากับฟังก์ชันที่เห็นตรงนี้คือจัดซื้อไม่ทำหน้าที่เว้ยอือืมมเออแอดไซน์เหรอก็บอกแล้วแล้วเนี่ยว่าเอาจริงๆแล้วถ้าตามฟังก์ชันนั้นคือจัดซื้อแล้วเนี่ยพอนางคุยแล้วนางไม่ได้ปะนางก็ขยับสเต็ปต่อไปเห็นปะนางจะไปคุยเอกับอถูกต้องคนที่สูก็ถือเฮงกว่าดอะไรออืมย่างเงี้ยอืมคืออันเนี้ยอืมคือนางทำตามสเต็ปทำขั้นตอนนะถูแล้วกอันนี้ถือว่าดีอืมท่านค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะถูกทุบกลับลงมาถูกอืลุงแล้วก็ถูกก็คิดเหมือนกันแล้วในเมื่อบริษัทมันมีกฎว่าห้ามมีความสัมพันธ์กันในบริษัทฉันว่าจูงกันออกทั้งคู่สุดท้ายสองคนเนี้ยอืมอืมก็ควรแล้วล่ะเพราะว่าถ้าบริษัทให้ความสำคัญกับเรื่องการคบกันในบริษัทดีมากกว่าคอร์กว่ากับรัปชันคอร์รัปชันก็เอก็อก็ไปเถอะนั่นแหละตามนั้นถูกก็บายบายแล้วเถอะจะไปอยู่ทำไม่ไมไปเถอะใช่แล้วซึ่งถืออยู่ต่อไปเดี๋ยวบริษัท้องทอีกเออ เสียด้วย บริษัทถ้าอีกเยอะแยะบริษัทถ้าบริษัทจะเน้นหอต่อก็เชิญตามสบายค่ะเออไม่แต่แล้ววันเนี้ยทีเนี้ยปบริษัทระเด็นคืออะต้องประเด็นของสติกรันน่ะเกอร์ นาง BCP แล้ทิ้งวนะลูกน้องเองตัวเองไม่ได้ไง อืมแล้วจะลากไปที่อื่นไหมฉันอยากรู้ ถ้าร้านนั้นอไม่เขาจะอกแล้วมันจะเอาลูกน้องไปด้วย จะเอาไปยังไงนุ่มนุ่มนิ่มไปช่วยชีสทำกับข้าวไอ้ทำอะไร ขขนม ขนมปังนมปังปะ ไปอยู่ร้านขนมปังดีกว่า ไปทำไม่ซาวโดไม่ต้องออนไม่ได้อีกเซลละจูกใส่สูตรผิดขึ้นมา ทำไงอะอาจจะชอบก็ได้เพราะว่าชีสชอบใส่อะไรแปลกๆน้ำปลาไม่กะนางปินางไปก็ใส่สูตรผิดมาลูกค้าท้องเสียขี้แตกไปหมดทำไงอีกอะเจ๊งร้านก็บดเจ๊งชีก็โดนไล่อย่างเงี้ยเหรอออกอีกไงอืม มันก็บดชีเหรอร้านเจ๊งอีกเขาต้องใส่สูตร2 ช้อนสมมติใส่สูตร2 ช้อนนุ่มนิ่มจดเป็น3 ช้อนขึ้นมาคือที่หวังว่าขายไม่ดีเราหวังว่าไอ้แลนดิ้งของเรื่องพวกเนี้ยมันคงจะไม่ทำให้บริษัทออกมาแล้วดูเหี้ยอันนี้พูดตามตรงอืมเออเออนึกออกมาดูเหี้ยนะ คือถ้า EP เกิดแปดเนี่ยถ้าซีรีส์สามารถที่จะทำให้แบบสุดท้ายมาแล้วตัวละคร leading ตัวละคร2 ตัวลาออกด้วยเหตุผลคือบริษัทอย่างเงี้ยนะก็ไม่พูดพูดทำไม เดี๋ยวไปดูดเอา อะไรนะเจ๊ไปใส่อันนี้เอาเหมือนที่อากูบอกพี่ปอมแปมบอกไปใส่บอกแปมไปใส่เออไอคอนเอาเออเพราะว่าถูกปะคือมันต้องหัวกันมหากาพย์มากคือมึงจะต้องเอแทบอ จะทุกทีมลีดแล้วหัวกันอะเพราะสุดถ้ามันจะพังท้ายมันจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งต้องเป็นฟ้าผ่า เพราะว่าอันนี้ต้องคือมันต้องลงมีมาผ่ามาเป็นคุณมันต้องเป็นละครคุณธรรมก็ได้แต่แบบบริษัทมันไม่มีทางเลือกให้บริษัทออกมาผลลัพธ์ได้แย่เพื่อที่ให้ถูตัวละครกออกถูเป็นกไปไม่ได้บริษัทมันคอลแลบไม่ได้ก็คืบริษัทใหญ่อจะยอมเออขนาดนี้คือถ้ามาแบบว่าทางลงก็คือบริษัทหัวก็หัวไปแต่อี2 ตัวละครนี้ลาออกจากบริษัทโอ้โหจะเป็นมิติใหม่ของซีรีส์เลยนะแต่เคยดูมาทั้งหมด1,000,000,000เนี่ยฉันจะยืนตบริบมือในโรษัทงภาพยนตร์เลยล่ะค่ะ สองคนนี้เดินจูงตบมือมือกันออกโอเวชั่นจากบริษัทไป5 นาทีอะไรอย่างนี้ บราโวอย่างเออเงี้ยเหรอจริงนะคือถ้าแบบสุดท้ายแล้วคือเรื่องของมึงจะหัวหรือมึงจะจัดการกันท่าไหนกูไม่แคร์แล้วกูอ่อนจะยืเออนตบมือในโรงภาพยนตร์เลยนะเอจอริงๆจบเวนั้นก็ได้มินะติใหม่ของสแนปมึงจะชิบหายก็เรื่องของมึงกูไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ เอซึ่งอมันคือเรื่องจริงเว้ยเอเออในเมื่อกูช่วยพยายามทุกอย่างแล้วในเมื่อมึงเลือกที่จะยอมให้เขาหัวกันอยู่กูก็เอไปอถูกนี่ไปสืบให้ด้วยนะเออืเออมอถูกเอ็นอัพอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ไงซึ่งถ้าเป็นพนักงานถูกปะล่ะเนาะที่แบบเอาจริงๆนะคือถ้าเป็นทีมลีดแล้วอายุงานประมาณนึงอ่ะแล้วมันเช้าชามเย็นชามแล้วฉันไม่เอาตัวลงไปเสี่ยงอะไรพวกนี้หรอกค่าอย่างเงี้ยอ๋อเออเยอะแพงขึ้นเอาแพงค่ะได้ค่ะเดี๋ยวทำราคาให้ค่ะอย่างเงี้ยแต่บริษัทนี้ก็ควรจะทำบุญบ้างนะอืมโดนโกงตั้งแต่ EP CSR 1ยันเหรอ EP มาที่หนึ่งเหรอเรื่องเออโกคืองตลอดเวลาบริษัทเนี้ยเอาจริงๆถ้าตัวละครไม่สนุกขนาดนี้นะมันน่าอยู่เหรอชาไข่มุกก็หายทุกวันเนี่ย
มันขโมยของในตู้เย็นกันอ่ะมันเอท็อกซิกนะเว้อยเอาจริงมันขโมยทุกวันด้วยเนาะไม่ใช่แบบว่านานๆหายไม่หรอกแต่สิ่งที่ตลกอย่างนะมึงรู้มึงโดนขนมมึงก็จะใส่เข้าไปทุกวันให้โดนขโมยเนาะ ๆเออ ถูกปะแล้วทำไมมันซื้อมาเอาเราไม่ไม่กินเลยซื้อแล้วมึงไม่กินเออเลยเอออ๋อต้องรอสงเวลาสัยนางซื้อโปร1 แถม 1ไงกินไม่ไหวกินไม่ทันก็เลยต้องเอาไปแช่ตู้เย็นแก้วหนึ่งก็ให้ข้างๆแหลกเข้าใจได้ ไปค่ะไม่แล้วชาไข่มุกไปแช่ตู้เย็นน่ะไข่มุกมันก็เป็นไตหมดไม่อร่อยหรอป่ะไม่เป็นจุกถ้าอยู่ในช่องแช่เย็นปกติไม่เป็นไตเออเหรอถ้าฟีดถึงแต่จะเป็นถ้าอยู่ในช่องฟรีซอะเป็นไต ผ่านแต่มันค่ะเออแต่มันมีแหละไอคนที่ชอบขโมยชอบหยิบของในตู้เย็นน่ะอืมเออะไรไม่อรู้ยาคูกูซื้อมา12 ขวดกูได้กิน2 ขวดตลอดเลยที่เหลือกูหายหมด เอยาคูฉันแพองมากเหมือนซื้อมาแบ่งเนาะเหมือนประเมาณเขาคิดไปเออองว่าเขาซื้อมาให้กินเหมืออืนเป็นมเขาเรีใชยกอะไรนะเหมือน่เป็นเบเนฟิตของบริษัทอะไรอย่างก็เหมืเงี้ยอนเป็นอืมแล้วเหมือนเป็นหน้าที่ว่าฉันต้อเอองซื้อยาคูอ่ะ เออเหมือนเป็นเบเนฟิตของบริษัทเป็นหัวหน้าทุกคนมาเห็นงานเป็นปุ๊บเขาเรียกอะไรนะฉันมียาคูเป็นกินด้วยสวัสดิการของออฟเออฟิศเป็นสวัสดิซื้อมาแจการเกออตู้เย็นงแช่ของงไปหมดกินนะคะไม่ใช่โรงทานค่ะ ไว้อ่ะแต่ชื่อไว้ก็ได้ค่ะพอเพราะมารอมันเริ่มดูกันอีพีหน้าเออใช่พอแล้วมันเริ่มด่าเข้าประสบเยอะแล้วการณ์ร่วมแล้วโอเคเริ่มทุกคนก็เดี๋ยวบีมแล้วเรากลับมาดูด้วยกันอีกทีนะในอีพีหน้านะครับสำหรับวันนี้EP 8ของเรา4 คนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครัสวัสดีครัสวัสดีครับบบบาบายย